อเดียวดึงแล้วน้องวันนี้เป็นอะไรเป็นและน้ำเข้า80เซกเตอร์ในเขตดังกล่าวรวมถึงใต้น้ำหลังเกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนอกจากนี้กระแสลมแรงยังทำให้ต้นไม้หักโค่นบ้านเรือนจำนวนมากและยานพาหนะได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่กองบินได้ประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา14 วันและเปิดตัวสาธารณะขึ้นส่วนที่เมืองปาดางประชาชนกว่า400 คนต้องอพยพหลังฝนตกหนักก่อให้เกิดน้ำท่วมเมืองต่อไปรับฟังคำพยานค่ะผลฟุตบอลไทยลีกการท่าเรือ FC เฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ดเป็น1-0 พีบุญส่ง FC แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด0-2บุรีรัมย์ขึ้นนำในจาก5 นัดของไทยเป็นการคู่โอ้นี่ทางนี้สวยกำลังสวยเลยโอ้โหกำลังงามกำลังสวยเลยเปิดหน้าให้หน่อยโอเคสักครู่นะครับโอเค
อะค่ะการจัดมาตรการของรัฐบาลและการให้สิทธิประโยชน์แก่นายจ้างและลูกจ้างเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อเป็นการเข้าสู่การต่อเวลาเพื่อการจัดการจังหวัด ครับจะโทรหาผมหรือเปล่า